ตอนนี้เราก็อยู่ที่เปิดโลกใต้ทะเลนะครับอยู่หน้าอุโมงค์บึงฉวางครับไปแล้วมาดูกันว่าภายในอุโมงค์จะเป็นยังไงนะครับน้องไอจีจัดการเลยปลาเยอะมากเลยโอ้ดูดิเห็นจีดูไหนปลาอยู่ไหนปลาโอ้ไหนปลาไหนชี้ดิปลาอยู่ไหนนำทางเลยไปดูฉลามตรงไหนนำทางไปเลยไหนฉลามตรงไหนนี่เลยนี่ทางไปอุโมงค์ฉลามนะครับด้านหน้าเลยนะเราจะไปอุโมงค์ฉลามกันนี่ไปชาร์กโซนนะครับนี่คือชาร์กโซนฉลามร่วงหลามจ้าฉลามเหรอจ้านี่เคนจิครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุโมงค์ฉลามนะครับนี่คนเยอะมากเลยเพราะมาอยู่ที่อุโมงค์นี้หมดเลย
นู่นเคนจิมาแล้วนี่ข้างบนนี่ข้างบนข้างบนเลยนู่นนี่ดีปลานอนดูปลานอนเนี่ยเคนจิดูปลานอนนู่นนู่นนู่นปลานอนเห็นเปล่าอุ๊ยฉลามนอนอยู่อ่ะลองดูสิอ่ะดูเรียกปลาดิเรียกปลาดิเคนจิเรียกปลามานี่ไหนปลามาแล้วอุ้ยข้างบนฉลามนี่อุ้ยปลาฉลามตัวใหญ่มากเลยมีปลาฉลามนอนเนี่ยดูปลาฉลามตัวนี้สิปลาฉลามตัวนี้นอนหลามบอกกันดิไหนหลามเร็วไม่กินครับ